ในทุกประเทศจะมีเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศเป็นเอกสารระบุรายละเอียดและมีแผนที่ประกอบเป็นลายลักษณ์อักษรรวมทั้งต้องมีหลักเขตแดนปักไว้บนพื้นที่ภูมิประเทศนั้นๆให้สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งนี้เพื่อแสดงถึงขอบเขตของรัฐในการใช้อำนาจอธิปไตยและแสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติภาพจำของเขตเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศของคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงเทือกเขาสูงแนวแม่น้ำรั้วกั้นขนาดใหญ่หรืออาจจะเป็นรั้วลวดหนามไฟฟ้าพร้อมด้วยเวรยามระบบรักษาความปลอดภัยระดับเข้มแข็งและในบางจุดเขตแดนในทางประวัติศาสตร์ก็แสดงให้เห็นว่าพรมแดนระหว่างประเทศเป็นสาเหตุของความบาดหมางการนองเลือดจนเกิดกรณีข้อพิพาททางกฎหมายที่กินเวลายาวนานมาหลายทศวรรษแต่วันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปพบกับเส้นแบ่งพรมแดนแปลกๆที่เพียงแค่คุณก้าวขาเพียงก้าวเดียวก็เรียกได้ว่าไปเยือนอีกประเทศหนึ่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารยืนยันตัวตนใดๆเรียกได้ว่าเป็นเส้นแบ่งพรมแดนแห่งมิตรภาพครับสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. เส้นแบ่งพรมแดนที่มีไดโนเสาร์2ตัวทั้งตอนเหนือของประเทศจีนเป็นเขตปกครองตนเองมองโกเลียในที่มีเมืองอิเรนฮอตเป็นเมืองชายแดนระหว่างจีนและมองโกเลียซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีการขุดค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์มากที่สุดจึงไม่แปลกนักที่จะมีสัญลักษณ์เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่เป็นซุ้มประตูทางเข้าเมืองและนอกจากนี้ยังเป็นเส้นแบ่งระหว่างจีนกับมองโกเลียตั้งอยู่ระหว่างรูปปั้นไดโนเสาร์2ตัวที่จูบกันอีกด้วย 2. เส้นแบ่งพรมแดนโดยทางเท้าในลานจอดรถจุดเขตแดนประเทศบราซิลและอุรุกวัยแห่งนี้เป็นเส้นเขตแดนที่แบ่งแยกประเทศกันด้วยเส้นทางสัญจรทางเท้าในลานจอดรถเท่านั้นซึ่งประเทศบราซิลจะอยู่ด้านซ้ายและประเทศอุรุกวัยจะอยู่ด้านขวาเรียกได้ว่าคุณจะก้าวไปมา2ประเทศนี้ได้ตามอัธยาศัยกันเลย 3. เส้นแบ่งพรมแดนในกระท่อมบนภูเขาออสเตรียเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับ8ประเทศแต่ที่แปลกและน่าสนใจคือมี Percheler House ซึ่งเป็นกระท่อมเก่าแก่กว่า100ปีตั้งอยู่บนภูเขาแถบบาวาเรียในเทือกเขาแอลป์ที่สร้างขึ้นในพื้นที่คาบเกี่ยวพรมแดนระหว่างซาลบูกประเทศออสเตรียกับบาวาเรียของประเทศเยอรมนีโดยด้านตะวันตกของกระท่อมจะเป็นประเทศเยอรมนีส่วนทางทิศตะวันออกจะเป็นของประเทศออสเตรียการเดินทางไปกระท่อมแห่งนี้เดินทางจากฝั่งประเทศออสเตรียจะประหยัดเวลาและสะดวกมากกว่าฝั่งเยอรมนี 4. เส้นแบ่งพรมแดนในตึกยูโร บิสเนสเซ็นเตอร์เส้นแบ่งพรมแดนของ2ประเทศที่อยู่ในตึกยูโร บิสเนสเซ็นเตอร์ที่เห็นเป็นแถบโลหะบนพื้นศูนย์ธุรกิจยุโรปแห่งนี้เป็นเครื่องหมายเขตแดนระหว่างประเทศเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ซึ่งก็ส่งผลทำให้สำนักงานในตึกนี้ได้กลายเป็นลูกครึ่งเยอรมันและลูกครึ่งดัชที่ทุกคนสามารถเดินทางไปมากันได้แค่ก้าวเดียว 5. เส้นแบ่งพรมแดนบนสะพานข้ามแม่น้ำประเทศนอร์เวย์และสวีเดนเป็นประเทศในแถบสแกนดิเนเวียที่มีความคล้ายคลึงกันทางวัฒนธรรมอย่างมากและทั้ง2ประเทศนี้ยังอยู่ในเขตเชงเก้นที่ได้รับการยกเลิกหนังสือเดินทางและการควบคุมชายแดนอื่นๆทั้งหมดจึงมีการใช้ชายแดนร่วมกันอย่างเป็นทางการและนี่คือภาพเส้นแบ่งพรมแดนบนสะพานข้ามแม่น้ำระหว่างประเทศนอร์เวย์และสวีเดนแห่งหนึ่งบนสะพานสวินาซูนเก่าซึ่งในช่วงการระบาดของโควิด -19 แรกๆได้เกิดไวรัลใน Twitter เป็นภาพเรื่องราวของพี่น้องฝาแฝดที่อาศัยอยู่2ฝากของพรมแดนสวีเดนกับนอร์เวย์ที่พวกเขานั้นไม่สามารถข้ามพรมแดนมาพบกันได้ตามคำสั่งห้ามข้ามพรมแดนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค2พี่น้องก็เลยมานั่งพบกันที่สะพานแห่งนี้และอยู่ห่างกัน2เมตรตามแผนป้องกันโรคระบาด 6. เส้นแบ่งพรมแดนแท่งหินบนเทือกเขาโคอาเนียลเป็นเส้นทางผ่านภูเขาที่เชื่อมระหว่างถนนของประเทศอิตาลีและฝรั่งเศสที่อยู่ในระดับความสูงกว่า 2,700 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลในเทือกเขาคอเทียนแอลป์เป็นถนนบนภูเขาที่สูงที่สุดอันดับที่25ในยุโรปแม้จะเป็นเส้นทางระหว่างประเทศของอิตาลีและฝรั่งเศสที่สูงที่สุดของเทือกเขาแอลป์แต่โคอาเนียลนั้นตั้งอยู่ในมุมที่ห่างไกลของทั้ง2ประเทศดังนั้นถนนสายนี้
จึงแทบไม่มีการจราจรเลยถนนสายนี้จึงเป็นสวรรค์ของนักปั่นที่หลายคนนั้นชอบมาถ่ายภาพตรงแท่งหินแห่งนี้ซึ่งเป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศอิตาลีและฝรั่งเศส 7. พรมแดนระหว่าง3ประเทศบนภูเขาในเมืองลิมเบิร์กประเทศเนเธอร์แลนด์บนภูเขาวอลสแบร์เป็นจุดรวมชายแดนของ3ประเทศคือเยอรมนีเนเธอร์แลนด์และเบลเยียมที่มีบรรยากาศล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่หลากหลายมีเส้นทางเดินป่าที่กว้างใหญ่มีสนามเด็กเล่นผจญภัยและเขาวงกต3ประเทศที่ให้ความตื่นเต้นและความสนุกสนานเรียกได้ว่าเป็นจุดพรมแดน3ประเทศที่แปลกและยังมีบรรยากาศเชิญชวนให้ไปปิกนิกในยามเย็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินอีกด้วยครับ 8. เส้นแบ่งพรมแดนโดยชายหาดบนเกาะอุสดอมในทะเลบอลติกที่มีพื้นที่รวมทั้งเกาะราว445ตารางกิโลเมตรชายหาดบนเกาะแห่งนี้บางส่วนได้เป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศเยอรมนีและโปแลนด์หลังสงครามโลกครั้งที่2ฝ่ายสัมพันธมิตรตัดสินใจว่าส่วนปลายเกาะอุสดอมด้านตะวันออกในเมืองสฟินอร์อูอิสเช72ตารางกิโลเมตรควรเป็นของประเทศโปแลนด์จึงทำให้พื้นที่บนเกาะนั้นถูกแบ่งออกเป็นของเยอรมนี373ตารางกิโลเมตรและ72ตารางกิโลเมตรเป็นส่วนของโปแลนด์พรมแดนเยอรมนีและโปแลนด์แห่งนี้อยู่ระหว่างอัลส์เบกและสวินนุชีตั้งอยู่ทางเดินบนชายหาดที่ทอดยาวไปกว่า12กิโลเมตรที่ซึ่งจะพาเราข้ามพรมแดนด้วยการเดินเท้าสบายๆรับลมบนหาดทรายในพรมแดนที่เคยถกเถียงและเป็นปรปักษ์กันมานาน 9. 2 ประเทศในเมืองเดียวเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างแคนาดาและอเมริกาซึ่งมีระยะทางกว่า 5,500 ไมล์มีจุดตัดเส้นแบ่งพรมแดนที่แปลกอยู่ที่เมืองดาร์บี้ในออร์ลีนส์เคานตี้รัฐเวอร์มอนต์ของประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเส้นแบ่งเขตนี้จะพาดผ่านกลางเมืองบ้านเรือนและตัวอาคารต่างๆกันแบบเรียกได้ว่าบ้านหลายหลังในเมืองดาร์บี้นี้จะมีห้องครัวอยู่ในอเมริกาแต่ห้องรับประทานอาหารกลับอยู่ในแคนาดาแม้แต่ห้องสมุดโรงละครของเมืองก็ยังคร่อมเส้นแบ่งเขตนี้โดยมีเวทีอยู่ในประเทศแคนาดาแต่ทางเข้าและที่นั่งของผู้ชมนั้นกลับอยู่ฝั่งอเมริกาทำให้บ้านและอาคารส่วนใหญ่ในเมืองต้องมีที่อยู่2แบบไว้สำหรับส่งจดหมายจากทั้งอเมริกาและแคนาดา 10. 2 เมือง 2 ประเทศที่หลอมรวมอยู่ในพื้นที่เดียวกันในชายแดนเมืองบาเรที่เป็นที่ตั้งพรมแดนระหว่างประเทศเนเธอร์แลนด์และเบลเยียมเรียกได้ว่าเป็นจุดพรมแดนที่ค่อนข้างจะยุ่งเหยิงอยู่สักนิดส่วนจะยุ่งเหยิงยังไงเรามาดูกันครับบนถนนสายเล็กๆสายหนึ่งในเมืองบาเรลได้ถูกแบ่งเป็นบาเรลนัทเซาตั้งอยู่ในฝั่งประเทศเนเธอร์แลนด์กับบาเรเฮดโทในฝั่งประเทศเบลเยียมทั้ง2เมือง2ประเทศที่หลอมรวมอยู่ในพื้นที่เดียวกันคือเมืองบาเรที่เราสามารถข้ามไปมาหาสู่กันได้โดยไม่ต้องใช้เอกสารยืนยันตัวตนใดๆนอกจากนี้ความพิเศษของที่นี่ก็คือเมืองบาเรเฮดโทซึ่งเป็นดินแดนของเบลเยียมจะถูกโอบล้อมโดยเนเธอร์แลนด์และนอกจากนี้ยังมีดินแดนบางส่วนของเนเธอร์แลนด์ที่ถูกโอบล้อมโดยเบลเยียมอีกส่วนจนเป็นดินแดนที่ซ้อนกันไปมาเป็นระยะทางราว200เมตรและทั้งหมดของจุดพรมแดนในเมืองนี้จะมีแนวหมุดที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปกากบาทพร้อมมีตัวอักษรกำกับ NL จะหมายถึงฝั่งของประเทศเนเธอร์แลนด์และ B หมายถึงฝั่งเบลเยียมเป็นสัญลักษณ์ในการแบ่งแยกพรมแดนให้เห็นอย่างชัดเจนหมุดรูปกากบาทจะตัดผ่านถนนอาคารบ้านเรือนร้านรวงต่างๆจนทำให้หลายอาคารถูกแบ่งโดยเส้นพรมแดนแบ่งออกเป็น2ส่วนซึ่งจะมีประตูหน้าบ้านเป็นตัวกำหนดที่ตั้งของประเทศเช่นถ้าประตูหน้าบ้านหันหน้าออกไปสู่ประเทศไหนก็ให้บ้านนั้นขึ้นอยู่กับประเทศนั้นบางบ้านเปลี่ยนประตูทางเข้าไปอยู่อีกฝั่งเพื่อเปลี่ยนประเทศก็มีทั้งนี้ก็อาจจะเนื่องมาจากทั้ง2ประเทศนั้นมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากในเรื่องของภาษีและความผ่อนปรนในข้อกฎหมายบางอย่างจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีบ้านและอาคารหลายหลังที่มีบ้านเลขที่ทั้งในประเทศเบลเยียมและประเทศเนเธอร์แลนด์ในหลังเดียวกัน